สวัสดีค่ะไรอันวันนี้ทำไมดูเหนื่อยจังคะสวัสดีครับมิยาวันนี้ผมเดินดูคอนโดทั้งวันเพื่อหาห้องเช่าครับโอ้โหการหาห้องเช่าในกรุงเทพเหนื่อยมากใช่ไหมคะ ใช่ครับเหนื่อยมากครับผมเดินดูหลายย่านทั้งอโศกและสุขุมวิทครับย่านเหล่านั้นมีคอนโดสวยๆเยอะมากเลยค่ะ ใช่ครับแต่สนุกมากครับวันนี้ได้เรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับการเช่าห้องครับดีเลยค่ะ วันนี้พอดแคสต์ของเราจะมาสอนประโยคสำคัญในการเช่าคอนโดค่ะ ใช่ครับวันนี้มี6ประโยคภาษาไทยที่ใช้บ่อยมากมาฝากทุกคนครับประโยคฮีโร่ของเราวันนี้คือคำว่าหาห้องเช่าค่ะ ส่วนอีก3ประโยคคือค่าเช่าเดือนละเนียบสงบดีทำเลดีมากเนินประกันและยายเข้าวันไหนครับและในช่วงหน้ามีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับค่าไฟมาเล่าให้ฟังด้วยค่ะ ฟังดูน่าสนใจมากครับเราไปฟังเรื่องราวสนุกกันเลยครับไรอันค่ะเล่าเรื่องวันนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ ออกไปหาห้องเช่าเจออะไรบ้างค่ะ วันนี้ผมเดินดูคอนโดและอพาร์ตเมนต์ย่านสุขุมวิทครับห้องสวยน่าอยู่มากครับ แล้วตกลงได้เช่าห้องไหนหรือยังค่ะ ไรอัน ยังไม่ได้เช่าครับเพราะพอถามเรื่องค่าไฟแล้ว ผมตกใจมากครับ ฮ่าเรื่องนี้แหละค่ะที่คนต่างชาติหลายคนไม่รู้ตอนมาหาห้องเช่าในไทยค่ะ อพาร์ตเมนต์กับคอนโดคิดค่าไฟไม่เหมือนกันใช่ไหมครับมีถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์เจ้าของจะคิดค่าไฟยูนิตละแชดถึง1,000 บาทค่ะ แบบนั้นแพงมากครับ แล้วถ้าเป็นคอนโดคิดเท่าไหรครับ ถ้าเป็นคอนโดเราจะจ่ายตรงกับการไฟฟ้ายูนิตละประมาณ4 บาทเท่านั้นค่ะ ผมลองคำนวณดูแล้วครับ ถ้าใช้ไฟ3,000ยูนิตอพาร์ตเมนต์ใจาย2,400 บาทครับ แต่ถ้าเป็นคอนโดจ่ายแค่ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะสับแคดไปได้ครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ต่างกันเยอะมากครับ ถ้าเปิดแอร์ทุกวันค่าไฟอพาร์ตเมนต์แพงมากแน่นอนครับ ใช่ค่ะนี่คือข้อแตกต่างสำคัญมากเวลาคนต่างชาติหาห้องเช่าค่ะ ต่อไปนี้ถ้าผมไปหาห้องเช่าอีก ผมจะถามเรื่องค่าไฟเป็นอันดับแรกเลยครับ เป็นความคิดที่ดีมากค่ะไรอัน เรื่องนี้ช่วยสับแคดเงินในกระเป๋าได้เยอะมากค่ะ นอกจากค่าไฟแล้วเรื่องค่าน้ำก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ถูกต้องค่ะอพาร์ตเมนต์บางแห่งคิดค่าน้ำขั้นต่ำเดือนละ100 ถึง 200 บาทค่ะ แล้วสัญญาเช่าปกติต้องทำสัญญากี่ปีครับมีส่วนใหญ่คอนโดในกรุงเทพจะให้ทำสัญญาเช่า1 ปีขึ้นไปค่ะ ถ้าอยู่ไม่ครบ1 ปีจะไม่ได้เงินประกันคืนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนดีๆก่อนตกลงเช่าห้องค่ะ ความรู้เหล่านี้มีประโยชน์มากครับทำให้เราตัดสินใจเช่าห้องได้ดีขึ้นครับ นอกจากเรื่องเงินแล้วเรื่องสิ่งฝากในคอนโดก็น่าสนใจมากค่ะ ใช่ครับคอนโดในกรุงเทพส่วนใหญ่มีสระว่ายน้ำและฟิตเนสให้ใช้ฟรีครับ ใช่ค่ะบางแห่งมีห้องทำงานและส่วนบนดาดฟ้าด้วยค่ะ น่าอยู่มากเลยครับ ถ้าได้คอนโดแบบนั้นชีวิตจะสบายมากครับ และอีกเรื่องคือการเดินทางไปทำงานหรือเรียนหนังสือก็สำคัญมากค่ะ ใช่ครับถ้าอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าชีวิตในกรุงเทพจะสะดวกขึ้นเยอะครับ ตอนนี้เรามาอธิบายหาประโยคที่เหลือกันครับมีได้ค่ะ ประโยคที่2ของวันนี้คือคำว่าค่าเช่าเดือนละค่ะ คำว่าค่าเช่าเดือนละ หมายถึงราคาที่เราต้องจ่ายทุกๆเดือนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เช่นค่าเช่าเดือนละ 10,000 บาท หมายถึงค่าเช่าคือ 10,000 บาทต่อเดือนค่ะ ถ้าเราอยากรู้ราคาก็ถามว่าค่าเช่าเดือนละเท่าไหร่ครับ ได้เลยใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ถามแบบนี้เจ้าของห้องจะบอกราคาทันทีค่ะ
เข้าใจชัดเจนครับ แล้วประโยคที่3เงียบสงบดีล่ะครับ ประโยคนี้หมายถึงห้องที่เงียบสบายและไม่มีเสียงรบกวนค่ะ ผมชอบห้องนอนที่เงียบสงบดีครับ เพราะจะได้นอนหลับสบายครับ จริงค่ะ ถ้าห้องไม่เงียบสงบดีเราจะนอนไม่ค่อยหลับค่ะ บางคนชอบห้องที่เงียบสงบดีเพราะต้องทำงานอยู่ที่บ้านครับ ถูกต้องค่ะ เวลาทำงานถ้าเงียบสงบดีจะมีสมาธิมากขึ้นค่ะ เห็นด้วยครับ ต่อไปประโยคที่4คือทำเลดีมากหมายถึงอยู่ในตำแหน่งที่ดีเดินทางสะดวกครับ ถ้าคอนโดอยู่ใกล้รถไฟฟ้าหรือรถไฟฟ้าใต้ดินถือว่าทำเลดีมากเดินทางสะดวกค่ะ ตรงนี้มีเรื่องการเลือกห้องของทีมไรอันกับทีมมีอาด้วยครับ ใช่ค่ะ ไรอันอยู่ทีมไหนคะ ผมอยู่ทีมไรอันครับ ผมชอบคอนโดทำเลดีมากติดรถไฟฟ้าถึงห้องจะเล็กก็ไม่เป็นไรครับ แต่มีอาอยู่ทีมมีอาค่ะ มีอาชอบห้องกว้างๆที่เงียบสงบดีอยู่ในซอยก็ได้ค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ ชอบแบบไหนมากกว่ากันอยู่ทีมไรอันหรือทีมมีอาครับ ลองคิดดูนะคะ ต่อไปประโยคที่5เงินประกันหมายถึงเงินที่จ่ายล่วงหน้าเพื่อประกันความเสียหายค่ะ ปกติแล้วเวลาเช่าห้องในไทยต้องจ่ายเงินประกัน2 เดือนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะต้องจ่ายเงินประกัน2 เดือนบวกค่าเช่าล่วงหน้า1 เดือนค่ะ แล้วตอนย้ายออกเราได้เงินประกันคืนเต็มจำนวนไหมครับ ถ้าห้องไม่มีอะไรเสียหายก็ได้เงินประกันคืนครบถ้วนค่ะ และประโยคที่6ย้ายเข้าวันไหนหมายถึงวันที่เราจะเริ่มเข้าไปอยู่ในห้องครับ เจ้าของห้องมักจะถามคำนี้เวลาเราตกลงเช่าห้องค่ะ เช่นคุณจะย้ายเข้าวันไหนค่ะ ถ้าผมอยากย้ายเข้าวันจันทร์ผมก็ตอบว่าย้ายเข้าวันจันทร์ครับได้เลยใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ตอบแบบนั้นเจ้าของห้องจะเตรียมห้องไว้ให้ทันทีค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาทดสอบความเข้าใจกันแล้วครับมีอา พร้อมมากค่ะ คุณผู้ฟังลองตอบไปพร้อมๆกันนะค่ะ ข้อที่ถ้าเรากำลังเดินหาห้องเช่าเราพูดภาษาไทยว่าอย่างไงครับ คำตอบคือคำว่าหาห้องเช่าค่ะ เช่นตอนนี้ผมกำลังหาห้องเช่าครับ ถูกต้องครับ ข้อที่ถ้าอยากถามราคาเช่าต่อเดือนต้องพูดว่ายังไงครับ คำตอบคือค่าเช่าเดือนละเท่าไหร่ครับ หรือค่าเช่าเดือนละเท่าไหร่คะ เยี่ยมมากครับ ข้อที่ถ้าห้องนอนไม่มีเสียงรบกวนสบายมากเราจะพูดว่ายังไงครับ คำตอบคือห้องนี้เงียบสงบดีค่ะ ดีมากครับ ข้อที่ถ้าคอนโดอยู่ติดรถไฟฟ้าเดินทางสะดวกมากเราพูดว่ายังไงครับ คำตอบคือคอนโดนี้ทำเลดีมากค่ะ ข้อที่เนินที่ต้องจ่ายล่วงหน้าเพื่อประกันความเสียหายเรียกว่าอะไรครับ คำตอบคือเงินประกันค่ะ และข้อที่ถ้าเจ้าของห้องอยากรู้วันที่เราจะเข้าอยู่จะถามว่ายังไงครับ เจ้าของห้องจะถามว่ายายเข้าวันไหนคะ เก่งมากครับทุกคน ตอบถูกกันกี่ข้อครับ ใครตอบถูกครบทั้ง10 ข้อพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใช่ครับ พวกเราอยากรู้ว่าทุกคนทำคะแนนได้เท่าไหร่ครับ วันนี้เราได้เรียนรู้6ประโยคสำคัญในการหาห้องเช่าไปแล้วนะคะ ใช่ครับ มีคำว่าหาห้องเช่า ค่าเช่าเดือนละ เงียบสงบดี ทำเลดีมาก เงินประกัน และย้ายเข้าวันไหนครับ อย่าลืมเอาไปฝึกใช้เวลาไปหาห้องเช่าในเมืองไทยนะคะ การรู้ประโยคเหล่านี้จะทำให้เราคุยกับเจ้าของห้องได้สบายมากขึ้นครับ ใช่ค่ะและช่วยให้เราได้ห้องที่ถูกใจในราคาที่เหมาะสมด้วยค่ะ ถ้าชอบพอดแคสต์ของเราอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ